อย่าไปเห็ดพายุมันสิตอดตาวิไปเปิดมันออกไหมอีกได้นั่นตกใจเลยเดี๋ยวจะพายุเขาไปอยู่น้ำไก่แบบนี้เดี๋ยวปิดไว้นั่นไรตรงนี้มีรูแล้วเอาแนวมัดไอ้ได้สิตัดบัตรเลยไปแหมพูดเลยสิตัดไว้อย่าไปเล่นมาเที่ยวมามันกัดมันบ่ทันเลยลึงเด้อย่าเพิ่งไปใกล้มันหมาสิกัดนั่นกัดเลยมันยากลำบากมาโอ้ไก่กับตีกันเพราะไก่นะบุญไก่กับบ่ยอมไก่กับไหนมาเบิ่งไก่ลงน้ำกันนี่เบิ่งกันนะมาในอุ้ยไหมลงน้ำอย่าไปเฮ็ดกันยังวะดูเงินคือกันลำบากลำบนดูเงินหมากันแง่ใส่ขอบคนเห็ดใส่หมาเนี่ยล่ะอย่าไปหยอกมันไปเราไปดูดิไปดูไอ้นั่นหน่อยดูอะไรไม่รู้แล้วนะอุ้ยสีพาไปไหนไปดูดิตามมาเร็วฟิวตามไปดูรู้จักไอ้เนี่ยที่ฟิวชอบตอนเป็นเด็กเนี่ยอันนี้คือต้นอะไรเนี่ยฮะมักลำนั่นไม่รู้เป็นจังไหนล่ะอู้บักกล้วยยังเอาบ่สอดบ่เอาบอกไปเลยล่ะมันบักกล้วยยังน่ะมันก็เป็นสีนี่เอาถือไปเอาตายหาแล้วบัดนี้ต้นนั้นเด้อต้นนั้นมันเตี้ยนั่นต้นนี้สิบ่มีบ่ได้ตัวเด้นี่ลายใช่ป่ะหยดยิโป้มือตรงนี้แหละเห็นมันด้วยนี่แหละเอาเก้าอี้นั่งถ่ายรูปโอ้แม่ไม่ใช่ไอ้สีอะไรนะไม่ใช่นู่นไงอุ้ยสีอยู่นู่นอุ้ยสีนู่นมะเขือพวงพวกมือเนี่ยผุนมะกรูดคือดกแทบผุนอะไรเขาดูตรงนี้ไปดูตรงนี้กันนะไก่ตีแล้วมาแข่งพุ่นยี่เก็บเอาแม่ยี่มาแข่งเอาแล้วไหวยี่สิได้เพิ่นว่าไหวพุ่นเลยป้าไหวพุ่นอ๋อพี่ข้างหลังเพิ่นหลายเนาะF E พายุบ่เคยเห็นน้ำบ่ฮะพายุอุ้ยดอกนี่ยังนั่นดอกสวยวะจ๊ะโอ้เขาละหาเก็บเนี้ยกินเจ้าของหาเก็บดอกไม้บ่เนี่ยฮะโอ้งามอีหลีมันมีหนามเนี่ยนั่นไปเอาช่องอะไรไม่รู้ช่องงูหรือเปล่าช่องงูหรือเปล่าช่องอะไรถ้าใครยุคิดว่ามันเป็นบ้านของมดนักกลัวนะมดมันน่าจะสร้างบ้านกันเรื่อยมดเหรอมดจริงด้วยแหละเอาไปปิดมันไว้ทำไมไปเก็บโน่นไปเร็วไปเก็บช่วยยายไปอะไรกัดไอ้ฟิวเราก็ต้อง นี่ไงมันเป็นหนามเนี่ยพายุ มาอย่าไปเล่นนะหมานั่นมานี่เฮ้ยมาดูนี่ฟิวมาเร็วลูกอะไรไม่รู้นี่ไปดูมันทำไมหมาน่ะมาดูดินี่มาดูไอ้นี่ฟิวมาเร็วป้าเนี่ยนี่โหระพาบ่หรือกระเพราคือใบไงแท้ใบยังกันนะบ่รู้จักว่าใบยี่ล่ะเอาไปเห็นยังเอามันมีหมากด้วยนั่นมาน้ำคือจังหมักปางแท้
าง เอาแม่นดีบ่แน่นี่เด้มันสุกนี่จิลองซิมเบิ่งนี่นี่ตำนี่น่ะเอาไปซิมเบิ่งแม่นมาป่างนี่เพิ่นคือปลูกปิ่นว่ะ เนี่ยแต่ต้นทุเรียนเรายังปลูกหลายต้นค่ะ เอาติ 10 ต้นเลย เอาเพิ่นคือปลูกปิ่นว่ะเนาะลังอุ้ยหนูลูกยังงามลังคนปลูกบ่ได้กินเด้อนี่ ได้ดวงหินเนี่ยได้ดวงก็เอาเท่านั้นเดี๋ยวสมอน เนี่ยงามฟ้าภูกะงามมื้อนี้ปุ่นบักอันนาว ไง หน่วยเฮาอหย่างนี้เอาให้เด็กน้อยมีอีกวะนี่จำก็แย่งกันเอามาอีกจังหน่วยนี่มันอยากกันอันนั้นแล้วป้าดเพิ่นคือปลูกกันขึ้นแท้แม่เนี่ยปลูกเนี่ยก็ขึ้นเบิดนอกพุ่นมะเขือเหลืองกันเลยอุ่นต้นมะเขือเพิ่นก็มีเด้อมันบ่สุกอันนั้นนะ แบบนี้ล่ะเจ้าจึงสิได้ตื่น มาตื่นหยังเอาไป มันเอาบ่ได้ คุณมะพร้าวกับมะพร้าวเนาะงามได้นี่ถือว่างามเบิ่งหน่วยมันแน่เนาะ กินกันหน่อยนึง ชิมเบิ่งกันนะเพิ่นคือปลูกกันเป็นเบิดแท้